เดหลีกระถางนี้ญาติให้มานะคะญาติไม่แน่ใจว่าชื่อเดหลีด่างใบเรียวหรือเดหลีแคละกันแน่นะคะเพราะดูจากรูปร่างแล้วจะแคละก็ไม่เชิงหรือว่าต้นเขาสมบูรณ์นะแต่ว่าเขามีรูปร่างหรือมีสีใบเป็นสีด่างค่ะใครรู้จักต้นเดหลีต้นนี้บอกชื่อมาด้วยนะคะเพราะถามที่มาของชื่อแล้วคนที่ให้ญาติเขาก็ไม่รู้จักชื่อค่ะญาติก็กำลังค้นอยู่ทีนี้พอค้นไปค้นมารูปร่างของต้นเดหลีเขาก็จะคล้ายๆกันนะคะต้นนี้จึงยังไม่บอกชื่อค่ะเมื่อไหร่แน่ใจแล้วจึงมาบอกชื่อนะคะตอนนี้เรียกน้องไปว่าเดหลีด่างใบเรียวไปก่อนนะคะไม่แน่ใจว่าเป็นชนิดเดียวกับเดหลีแคะหรือเปล่าย่าย่ามาแล้วจ้าสวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้ย่าจะพามาชมต้นเดหลีด่างใบเรียวต้นนี้ปลูกเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวไปชมขนาดที่เป็นกออยู่ในกระถางเดียวกันนะคะต้นเดหลีต้นนี้วางอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่มาร่วม1ปีค่ะแต่กอจากที่มีต้นเดียวนะคะเมื่อก่อนมีต้นเดียวพอวางไว้จนลืมพอไปดูอีกทีนึง1ปีผ่านไปนะคะเธอแตกกอมาเต็มกระถางแต่ใบล่างๆก็เสียหายค่ะจากตั๊กแตนกินใบบ้างจากโดนแดดแล้วกลางคืนมาโดนน้ำค้างนี่คือรอยโดนแดดเผาค่ะแล้วโดนน้ำค้างหรือโดนน้ำฝนใบส่วนที่โดนแดดมากๆก็จะไหม้และเปื่อยเป็นรูใบเหล่านี้ต้องตัดออกเรื่อยๆนะคะเพราะว่าไว้บางครั้งก็จะลุกลามบางครั้งอาจจะเป็นเชื้อราเชื้อโรคก็จะลุกลามไปใบอื่นๆใบไม้เสียหายจากตั๊กแตนแทะบ้างจากโดนธรรมชาติโดนแดดแรงๆก็จะเสียหายเราต้องตัดออกมันเล็มมันตัดอยู่เรื่อยๆนะคะต้นไม้จึงจะสวยงามค่ะวันนี้ญาติจะมาแยกหน่อแยกกอเดหลีต้นนี้นะคะเพราะมีกระถางเดียวก็จะแยกหน่อออกมาจะได้หลายๆกระถางค่ะจะได้มีต้นเดหลีชนิดเดียวกันหลายๆกระถางนี้รวมแน่นอยู่ในกระถาง8นิ้วนะคะเดี๋ยวแยกโดยการดึงออกจากกระถาง8นิ้วค่ะปรากฏว่าดึงง่ายมากค่ะออกมาแล้วเดี๋ยวจะแยกปลูกเลยนะคะตอนที่ยังไม่เป็นดอกค่ะใส่ปุ๋ยละลายชาไว้1ปีแล้วค่ะนี่คือเม็ดปุ๋ยที่เสื่อมประสิทธิภาพแล้วเวลาบีบจะมีน้ำสีขาวขุ่นออกมานั่นคือปุ๋ยที่เสื่อมแล้วนะคะหากปุ๋ยยังไม่เสื่อมบีบไม่ได้ค่ะเจ็บมืออันนี้คือปุ๋ยที่เสื่อมประสิทธิภาพแล้วแต่เราเห็นว่ามีเมล็ดอยู่กลมๆอยู่เหมือนเดิมนะคะมีแต่กากค่ะมีแต่กากปุ๋ยไม่มีปุ๋ยข้างในแล้วนะคะคือกลวงๆอยู่ข้างในอาทีนี้มาดูต้นเดหลีต้นนี้กันนะคะว่าจะจัดการยังไงดีรากเขาเกาะกันแน่นเลยค่ะเคลียร์วัสดุปลูกออกใช้มีดเล็กๆมาแซะนะคะหน่อนี้ออกมาโผล่มานะคะอยู่ห่างจากต้นอื่นได้แล้ว1หน่อค่ะเขาเกาะกันแน่นมากนะคะมองไม่รู้เลยว่ารากไหนเป็นของต้นไหนดูสิต้นนี้ลองตัดมาอีกหน่อนึงนะคะต้องค่อยๆตัดค่ะกลัวต้นขาดนะคะถ้าขาดจากรากนี้จะไม่ติดค่ะตัดเบาๆแต่ต้องให้ติดรากมาด้วยนะคะเวลาตัดมาปลูกน่าจะดึงออกแล้วค่ะดึงออกแล้วค่ะมีรากออกมาด้วยโอเคอย่างนี้ปลูกติดนะคะต้องมีรากมาด้วยนะคะถ้ารากขาดไม่ได้ค่ะที่เหลือไม่กล้าเสี่ยงค่ะต้องพาไปล้างน้ำเราจะได้เห็นรากได้ชัดเจนค่ะล้างรากแล้วนะคะล้างรากล้างเศษวัสดุออกจากรากค่ะจะเห็นว่าต้นเดหลีเกาะกันอยู่เป็นกลุ่มเลยนะคะจากเง่าเดียวที่อยู่ใต้ดินเกิดลูกมาเยอะไปหมดเลยค่ะก็ค่อยๆตัดค่อยๆแซะออกมาโดยให้มีรากติดมาด้วยในแต่ละต้นนี่ดึงออกมาแล้ว1ต้นพอเราล้างเศษวัสดุออกก็จะมองเห็นรากเขานะคะว่าต้นนี้รากไปทางไหนก็ค่อยๆดึงโดยให้รากติดมาด้วยนะคะบางต้นก็มีรากหลายรากค่ะต้นที่งอกมาก่อนก็จะมีรากเยอะกว่าต้นที่อ่อนๆหรือต้นที่งอกมาใหม่นะคะสรุปว่าได้ทั้งหมด8ต้นค่ะได้8ต้นนะคะเดี๋ยว8ต้นนี้ก็จะนำไปปลูกกระถางละ1ต้น1ปีผ่านไปจึงจะโตเท่าต้นแม่นะคะการปลูกต้นไม้ใช้เวลานะคะ
ไม่ใช่ 2-3 วันแล้วเขาโตค่ะวัสดุปลูกจะดินร่วนนะคะพอดีผสมดินร่วนทิ้งไว้เยอะเลยค่ะใส่กระสอบไว้จึงสะดวกเวลาเรานำมาใช้งานนะคะวัสดุปลูกก็จะมีส่วนประกอบของดินขุยมะพร้าวปุ๋ยคอกมีเกลบบ้างนะคะมีเกลบปนอยู่บ้างมีเกลบดำปนอยู่บ้างเพราะย่าใช้วัสดุจากดินเก่าด้วยค่ะธรรมดาเลยก่อนปลูกก็ต้องรองกระถางต้นไม้ด้วยกาบมะพร้าวสับเพื่อให้ระบายน้ำระบายอากาศได้ดีทีนี้ต้นใหญ่ก็ใส่ในกระถาง8นิ้วค่ะต้นไหนที่ยังเป็นหน่อเล็กๆอยู่ก็ใส่กระถาง6นิ้วนะคะเพื่อความเหมาะสมในการเจริญเติบโตและความชื้นที่อยู่ในกระถางต้นใหญ่ก็ต้องการความชื้นมากก็ลงไปกระถาง8นิ้วนะคะต้นเล็กมาหน่อยก็กระถาง6นิ้วค่ะปลูกเสร็จใส่ปุ๋ยละลายช้าเป็นอาหารบำรุงลำต้นบำรุงใบให้ไปทันทีนะคะปิดปากกระถางด้วยกาบมะพร้าวสับเพื่อป้องกันความชื้นในกระถางระเหยออกทำแบบนี้ทั้ง8ต้นเลยค่ะจนมาถึง2กระถางสุดท้ายไม่ลืมใส่ปุ๋ยละลายช้าให้ไปนะคะปุ๋ยละลายช้านี้จะใช้เวลาที่อยู่ในกระถางที่มีประสิทธิภาพคือ3เดือนแต่ย่าจะใช้เกินนะคะอย่างคราวที่แล้วอยู่เป็นปีเลยค่ะต้นเดหลีปลูกง่ายค่ะเลี้ยงง่ายด้วยวางไว้ที่ร่มรำไรนะคะเขาก็จะเริ่มเติบโตได้ดีเรารดน้ำให้เขาบ้างค่ะแต่ช่วงแรกๆช่วงแรกๆปลูกแบบนี้นะคะรดน้ำวันละ2ครั้งค่ะเช้าเย็นเมื่อเขาตั้งตัวได้แล้วประมาณ 1-2 เดือนผ่านไปนะคะสังเกตต้นไม้สดใสขึ้นคือตั้งตัวได้แล้วก็เหลือรดน้ำวันละ1ครั้งเขาก็อยู่ได้แล้วนะคะเสร็จแล้วค่ะจาก1กระถางใหญ่ได้เป็น8ต้นเล็กๆ8ต้นนี้ก็จะมีต้นพี่คือต้นที่ใหญ่กว่าเพื่อนนะคะแล้วก็หน่อเล็กหน่ออ่อนก็จะได้เป็นต้นที่เล็กสุดของรุ่นนี้ค่ะต้นเดหลีเป็นที่นิยมปลูกกันนะคะเพราะว่าสามารถดูดสารพิษจำพวกแอลกอฮอล์อะซิโตนไตรคลอไรด์เอทิลีนเบนซินและฟอร์มาลดีไฮด์ค่ะผู้คนมักนำไปประดับในอาคารบ้านเรือนและสำนักงานกันนะคะย่าขอขอบพระคุณทุกคนค่ะที่ชมคลิปจนจบเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย